ข้าวผัดค่ายลูกเสือเอาข้าวใส่ถุงเอาแหนม2ดุ้นนะครับมาฉีกใส่ลงไปในข้าวแล้วก็เอาไข่ดาวที่ทอดเตรียมไว้แล้ว2ฟองฉีกใส่ตามลงไปหั่นพริกขี้หนูและหอมแดงเอาหอมแดงกับพริกที่เราซอยไว้แล้วนะครับเทใส่ลงไปในข้าวเลยแม็กกี้ฝาเขียว 5-6 หยอดตามด้วยน้ำตาลซองหนึ่งเอาทุกอย่างที่อยู่ในถุงมาบดบี้ขยี้รวมกันครับเป็นการผัดแบบไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องใช้กระทะพอสีสวยเข้ากันแล้วก็เทใส่ภาชนะแล้วประดับจานแค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับกับข้าวผัดแหนมค่ายลูกเสือสูตรนี้อร่อยกว่าตามสั่งบางร้านหรือภัตตาคารบางเจ้าทำง่ายแถมอร่อยขอยืนยันเลยว่าสูตรนี้อร่อยจริงใครจะไปเข้าค่ายลูกเสือก็ลองสูตรนี้ไปทำตามดูนะ